สวัสดีครับตอนนี้เนี่ยดราม่าค่อนข้างที่จะหนักเลยนะครับในกรณีของมวยสากลหญิงโอลิมปิกนะฮะที่คุณอิมาเน่คาลิฟของประเทศอัลจีเรียเนี่ยเอาชนะนักชกจากอิตาลีไปในเวลาแค่เพียง46วินาทีเท่านั้นเองแต่ปัญหาคือไปตรวจเจอว่าคุณอิมาเน่คาลิฟเนี่ยเขามีโครโมโซมแบบเพศชายครับคือ XY โครโมโซมแล้วก็มีฮอร์โมนเพศชายสูงกว่าปกตินะฮะเมื่อเทียบกับเพศหญิงด้วยกันวันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังกันเลยนะครับว่าคุณเอมาเน่คาลิฟเนี่ยสมควรที่จะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายส่วนว่าจะเหมาะสมในการลงแข่งมวยสากลหญิงหรือไม่นั้นผมให้เป็นหน้าที่ของทุกๆคนในการตัดสินหลังจากที่ฟังคลิปวันนี้ของผมไปแล้วนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวกรณีนี้อย่ามาดราม่าที่ผมนะครับถ้าดราม่าก็ไปดราม่าที่โอลิมปิกแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังเลยนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับกรณีของคุณเอมาเน่คาลิฟเนี่ยสิ่งที่เราเจอ2 อย่างก็คือตรวจเจอว่ามีโครโมโซมเป็น XY ซึ่งถือว่าเป็นเพศชายโดยกำเนิดโดยโครโมโซมนะครับถ้าเป็นเพศหญิงเนี่ยจะต้องเป็น XX นะครับตัว Y เป็นโครโมโซมที่กำหนดเพศชายนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเจอว่ามีฮอร์โมนเพศชายในกรณีนี้น่าจะเป็นเทสโทสเตอโรนหรือแอนโดรเจนตัวอื่นที่สูงกว่าปกติก่อนที่เราจะเข้าเรื่องเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมผู้ชายเนี่ยต่อยกับผู้หญิงแล้วมันถึงไม่ยุติธรรมนะครับเหตุผลเพราะว่าถ้าเรามีฮอร์โมนเพศชายที่เยอะแล้วร่างกายเราตอบสนองต่อฮอร์โมนนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันจะแข็งแรงมีขนาดใหญ่นะครับกระดูกเราก็จะแข็งแรงนะครับทำให้แรงมันจะเยอะกว่าเพศหญิงที่มีทุกอย่างเหมือนกันถ้าการฝึกทุกอย่างเท่ากันแน่นอนว่าผู้ชายเนี่ยจะแข็งแรงกว่านะครับดังนั้นมันจึงเกิดความไม่ยุติธรรมขึ้นถ้าเราเอาคนที่มีฮอร์โมนเพศชายสูงและมีการพัฒนากล้ามเนื้ออย่างเหมือนผู้ชายเปรียบเลยเนี่ยนะฮะไปสู้กับผู้หญิงนะครับนี่คือเป็นเหตุผลนะคำถามครับของคุณอิมาเน่คาลิฟเนี่ยเป็นเช่นนั้นหรือเปล่ามันต้องมาเข้าใจหลายๆอย่างซึ่งวันที่ผมจะเล่าให้คุณฟังเลยนะครับว่าเราต้องเข้าใจอะไรบ้างนะครับคุณเคยสังเกตคำว่า LGBTQ ไหมมันไม่ใช่มีแค่ LGBTQ ถ้าไปดูจริงๆเนี่ย LGBTQIA+ คุณสังเกตว่ามันมี IA+ ไอ้พวกนี้คืออะไรนะจริงๆผมเคยเล่าไปแล้วแหละแต่วันนี้จะเล่าถึงตัว I ซึ่งเป็นกรณีของคุณอีมาเน่คาลิฟนี่แหละครับตัว I เนี่ยย่อมาจากคำว่า intersex นะครับแปลว่ามันไม่เข้าทั้งเพศชายแล้วก็เพศหญิงด้วยแล้วมันเป็นได้ยังไงแล้วอย่างนี้มันจะเป็นเพศอะไรกันแน่ขอเริ่มจากตรงนี้ก่อนครับคุณเอเมเน่คาลิฟเนี่ยตรวจเจอว่าเป็นโครโมโซม XY นะครับโดยทั่วไปเวลาเราตรวจโครโมโซมเนี่ยเราจะต้องดูว่ามันมีโครโมโซมอะไรบ้างเรามี XX ปนกับ XY ไหมหรือมี XY อย่างเดียวถ้าฟังจากในข่าวเฉยๆเนี่ยตรวจเจอ XY อย่างเดียวเพราะว่าต้องเข้าใจอย่างหนึ่งในทางการแพทย์เนี่ยมันมีบางคนมีทั้ง XX แล้วก็ XY ปนกันอันนั้นได้วุ่นวายไปหมดเลยนะครับการแสดงออกว่าเป็นเพศไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับว่ามีโครโมโซมแบบไหนเยอะกว่าแล้วก็ขึ้นอยู่กับการตอบสนองต่อฮอร์โมนที่มันสร้างขึ้นมาด้วยว่าฮอร์โมนอะไรมีเยอะกว่าแล้วก็เนื้อเยื่อตอบสนองต่ออะไรมากกว่ากันแต่วันนี้ขอฟังเอาแค่จากข่าวจริงเขาบอกว่ามี XY จริงๆละอันนี้ก็เชื่อตามนี้ละทีนี้การมีโครโมโซม XY กับ X เนี่ยมันต่างกันยังไง XY บน Y โครโมโซม Y เนี่ยมันจะมีบางส่วนที่กำหนดให้เราเกิดเป็นเพศชายโดยมันจะทำให้ร่างกายของเราสร้างฮอร์โมนไปต่อต้านการเจริญเติบโตของอวัยวะภายในของผู้หญิงนั่นก็คือมดลูกแล้วก็รังไข่นะครับไอฮอร์โมนตัวนี้เราเรียกมันว่า anti Mullerian ฮอร์โมนนะครับซึ่งจะสร้างมาจากอัณฑะนะครับเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับอัณฑะเป็นของผู้ชายสร้างฮอร์โมน anti Mullerian ฮอร์โมนไปต่อต้านการเกิดมดลูกแล้วก็รังไข่แล้วมันยังสร้างเทสโทสเตอโรนนะครับซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศชายทำให้คนออกมามีลักษณะเป็นเพศชายแล้วก็มีความแข็งแรงแบบเพศชายส่วนรังไข่นั้นเป็นของผู้หญิงนะครับสร้างเอสโตรเจนฮอร์โมนเพศหญิงเป็นหลักแล้วก็โปรเจสเตอโรนซึ่งทำให้เติบโตมามีลักษณะเป็นเพศหญิงมีหน้าอกนะครับมีมดลูกมีอะไรพวกนี้นะครับมีประจำเดือนนะกรณีของคุณอิมาเน่คาลิฟเราต้องมาวิเคราะห์อย่างนี้ครับถ้าคุณมีโครโมโซม XY แล้วก็
แล้วทำไมข้างนอกบางอย่างมันดูเป็นผู้หญิงล่ะผมอยากให้คุณมาทำความรู้จักกับภาวะ2ภาวะด้วยกันภาวะหนึ่งเรียกว่า Swyer syndrome นะครับอีกภาวะหนึ่งเรียกว่าเป็น complete androgen insensitivity syndrome ไอ้2ภาวะเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าของคุณอิมาเน่คาลิฟเขาเป็นอะไรดีนะครับ2ภาวะนี้มันจะมีความคล้ายกันอย่างหนึ่งคือข้างนอกมันดูเหมือนผู้หญิงนะครับถ้าเป็น Swyer syndrome เนี่ยทั้ง2ภาวะเนี่ยจะเป็นโครโมโซมเหมือนผู้ชายเลย XY ทั้งคู่เอาเริ่มจาก Swyer syndrome ก่อนนะฮะข้างนอกเหมือนผู้หญิงนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคนที่เป็น Swyer เนี่ยเขาจะไม่มีทั้งรังไข่แล้วก็ไม่มีอันทะครับคราวนี้ละเฮ้ยงงละเมื่อกี้เราบอกรังไข่มันสร้างเอสโตรเจนฮอร์โมนเพศหญิงอันทะมันสร้างฮอร์โมนเพศชายคราวนี้ไม่มีทั้งฮอร์โมนเพศหญิงและเพศชายแล้วมันเป็นเพศอะไรอันนี้สนุกแล้วนะครับคืออย่างนี้ครับในคนที่เป็น Swyer syndrome เนี่ยนะฮะไม่มีอันทะดังนั้นเนี่ยแปลว่าอวัยวะภายในของเพศหญิงเจริญครับคือมันจะมีมดลูกนะครับแต่มันไม่มีรังไข่ทีนี้พอมันมีมดลูกเนี่ยนะฮะก็แปลว่าข้างนอกมีอวัยวะเพศหญิงข้างในมีอวัยวะเพศหญิงเหมือนกันหน้าอกไม่ค่อยเจริญเติบโตเนื่องจากว่าขาดฮอร์โมนเอสโตรเจนเพราะว่ารังไข่ของเขาไม่เจริญนะครับพอเขาขาดฮอร์โมนเอสโตรเจนปุ๊บเนี่ยก็จะเหมือนเพศหญิงที่เป็นก่อนวัยรุ่นก่อนวัยสาวก็จะเหมือนเด็กเลยนะครับหน้าอกไม่เจริญเติบโตนะครับไม่มีขนรักแร้ไม่มีขนที่อวัยวะเพศนะฮะพวกนี้เนี่ยบางทีมาหาหมอด้วยกันไม่มีประจำเดือนนะครับแล้วเราก็ไปเจอภาวะนี้ได้คนที่เป็นโรคนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะน่าสงสารนะครับเพราะว่าข้างนอกเหมือนผู้หญิงหมดเลยแต่ข้างในดันไปตรวจเจอโครโมโซมเพศชายนะครับแล้วถ้าไม่รักษาเนี่ยก็ตั้งครรภ์ไม่ได้ด้วยนะครับเพราะว่าเขาไม่มีรังไข่ที่สำคัญคือไอ้รังไข่ของเขาเนี่ยนอกจากมันไม่มีแล้วมันยังมีความผิดปกติที่เราเรียกว่า streak gonad คือรังไข่มันฝ่อไปแล้วพวกนี้มันกลายไปเป็นมะเร็งได้มันต้องตัดออกนะครับเพราะว่าถ้าเราทิ้งไว้ในช่องท้องบางทีมันกลายไปเป็นมะเร็งนะคนพวกนี้ดูข้างนอกเขาจะเหมือนผู้หญิงเลยนะครับแล้วที่สำคัญคือเนื่องจากเขาไม่มีรังไข่เขาจะไม่มีฮอร์โมนเพศชายที่เยอะกว่าปกติดังนั้นกล้ามเนื้อของเขาก็จะไม่ได้พัฒนาดังนั้นหมายความว่าในกรณีของคุณอิมาเน่คาลิฟผมไม่คิดว่าเขาเป็น Swyer syndrome ครับนะที่สำคัญมีการเขียนในข่าวบอกว่าเขาตรวจเจอฮอร์โมนเพศชายเยอะกว่าปกตินะนั้นในกรณีของคุณอิมาเน่คาลิฟเนี่ยน่าจะไม่ใช่ Swyer syndrome นะยกเว้นอย่างเดียวคือถ้าเขาเป็น Swyer syndrome ที่ฉีดฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเข้าไปหรือทำเทสโทสเตอโรน replacement therapy นั่นแหละที่จะมีฮอร์โมนเพศชายที่สูงกว่าปกติได้ในกรณีของ Swyer syndrome นะครับดังนั้นถ้าของ Swyer syndrome นะผมคิดว่าเขาเนี่ยถ้าเป็น Swyer จะเป็นเพศหญิงครับเนื่องจากว่าเฮ้ยทุกอย่างเหมือนเพศหญิงหมดฮอร์โมนเพศชายไม่มีดังนั้นแปลว่าความแข็งแรงก็จะเท่ากับเพศหญิงเพราะว่าถ้าเขาไม่มีฮอร์โมนเพศชายปุ๊บความแข็งแรงมันไม่เท่ากับเพศชายแน่นอนอยู่แล้วถ้าเป็น Swyer จริงทำสำหรับผมนะเรื่องของความแข็งแรงจัดเป็นเพศหญิงในการออกกำลังกายหรือในการกีฬาต่างๆแต่ทีนี้ผมอยากจะให้คุณมาดูภาวะที่2ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นของคุณอิมาเน่คาลิฟนะครับซึ่งเป็นภาวะที่เราเรียกว่า complete androgen insensitivity syndrome หมายความว่าคุณสร้างฮอร์โมนเพศชายหรือแอนโดรเจนแต่ร่างกายคุณไม่ตอบสนองครับคุณมีฮอร์โมนเพศชายนะครับแต่ร่างกายคุณบันดันไม่ตอบสนองอันนี้เจ๋งแล้วนะครับหมายความว่าคุณมีโครโมโซมเพศชายจริงมี XY จริงนะครับแล้วพอมี XY เนี่ยคุณยังสามารถมีอันทะออกมาได้ในกรณีของภาวะนี้นะคุณมีอันทะนะครับแล้วอันทะมันก็สร้างฮอร์โมนซะด้วยมันสร้างเทสโทสเตอโรนหรือกลุ่มแอนโดรเจนแต่ทีนี้เนื้อเยื่อของร่างกายคุณไม่ตอบสนองทีนี้ข้างนอกของคนที่เป็นภาวะนี้จะเหมือนผู้หญิงแต่จะต่างกับ Swyer อย่างหนึ่งก็คือว่าจะเป็นผู้หญิงที่มีหน้าอกเหมือนผู้หญิงวัยสาวได้ทั่วไปแต่มันไม่มีประจำเดือนครับนอกจากไม่มีประจำเดือนแล้วอาจจะมีความแตกต่างจากภาวะ Swyer ก็คือสามารถที่จะมีขนที่รักแร้แล้วก็อวัยวะเพศได้ข้างนอกอวัยวะเพศเป็นเพศหญิงแต่ข้างในไม่มีมดลูกต่างจาก Swyer นะ Swyer มีมดลูกนะครับอันนี้ไม่มีมดลูกถามว่าทำไมไม่มีมดลูกต้องงี้ครับอันทะถ้าคุณสามารถสร้างอันทะมาได้แล้วเนี่ยคุณจะสร้างฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนได้อันหนึ่งละอีกอันนึงที่คุณมีความสำคัญก็คือฮอร์โมนที่เรียกว่าแอนตี้มูเลเรียนฮอร์โมนไอฮอร์โมนตัวนี้นี่แหละ
ที่มันจะไปยับยั้งการเจริญเติบโตของมดลูกนะครับถ้าคุณมีอันทะคุณมีฮอร์โมนแอนตี้โมโนเลียนคุณไม่มีมดลูกแปลว่าคุณไม่สามารถตั้งครรภ์ได้แน่นอนแล้วคุณไม่มีมดลูกคุณก็จะไม่มีประจำเดือนด้วยนะครับอันเนี้ยพอไม่มีประจำเดือนปุ๊บแล้วทำไมมันเป็นเพศหญิงได้มันงงให้มันมีฮอร์โมนเพศชายเยอะให้มันเป็นเพศหญิงรังไข่ก็ไม่มีเพราะว่าเราบอกว่าเฮ้ยถ้ามีฮอร์โมนจากรังไข่จากอันทะปุ๊บไอตัวมดลูกไม่เจริญรังไข่ก็ไม่มีท่อนไข่ก็ไม่มีแล้วมันเป็นเพศหญิงข้างนอกได้ไงต้องบอกอย่างนี้ครับอันนี้วงการนักกล้ามอาจจะรู้จักดีมันมีภาวะหนึ่งที่เราเรียกว่า aromatization นะครับคือไอฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนที่เราสร้างขึ้นมาเยอะแยะไปหมดเนี่ยมันจะถูกเนื้อเยื่อรอบๆโดยเฉพาะพวกไขมันเปลี่ยนให้มันกลายไปเป็นเอสโตรเจนได้เพราะเป็นเอสโตรเจนซึ่งเป็นฮอร์โมนเพศหญิงคนพวกนี้ก็จะมีหน้าอกได้โตเป็นสาวได้แต่ไม่มีประจำเดือนเพราะว่าไม่มีมดลูกทีนี้คำถามก็คือเทสโทสเตอโรนเยอะอย่างเงี้ยแล้วมันไม่กลายเป็นเพศชายไม่กล้ามเนื้อเยอะอย่างนั้นหรอไม่ครับเพราะว่าอย่าลืมภาวะนี้เรียกว่า complete androgen insensitivity syndrome หมายความว่าร่างกายไม่ตอบสนองต่อแอนโดรเจนครับนั่นคือถ้าคุณมีเทสโทสเตอโรนหรือฮอร์โมนเพศชายเยอะๆแล้วก็กล้ามเนื้อคุณไม่ตอบสนองนะครับไม่มีการตอบสนองต่ออวัยวะไม่มีการตอบสนองต่อฮอร์โมนเพศชายใดทั้งสิ้นดังนั้นข้างนอกมันเหมือนผู้หญิงหมดเลยนะครับทุกอย่างความเจริญเติบโตจะไม่เหมือนผู้ชายทั้งสิ้นนั่นก็เลยทำให้เฮ้ยเนื้อเยื่อไม่ตอบสนองคนพวกนี้ก็คือจะตรวจพบโครโมโซมผู้ชายมีฮอร์โมนเพศชายที่สูงขึ้นแต่ร่างกายมันดันโชคร้ายไม่ตอบสนองต่อฮอร์โมนเพศชายหมายความว่าคนพวกนี้กล้ามเนื้อก็จะไม่มากไปกว่าเพศชายไม่มากไปกว่าเพศหญิงทั่วไปนะครับกล้ามเนื้อทุกอย่างเหมือนกับผู้หญิงหมดเลยความแข็งแรงเหมือนกับผู้หญิงหมดเลยเพราะว่าร่างกายของเขาไม่ตอบสนองครับต่อฮอร์โมนเพศชายนะถ้าวิเคราะห์ตามข่าวจริงแล้วถ้าคุณอีมาเน่คาลิฟไม่ได้ใช้การฉีดฮอร์โมนเพศชายเข้าไปแล้วก็เขาก็เป็นภาวะนี้ครับ complete androgen insensitivity syndrome นะครับนี่ตรงนี้แหละมันทำให้อะไรวุ่นวายไปเยอะเลยนะครับความแข็งแรงของเขาก็จะเหมือนกับเพศหญิงทั่วๆไปแต่ถ้าเขาแข็งแรงขึ้นมาได้เนี่ยก็แปลว่าเขาฝึกซ้อมหนักมากด้วยตัวเองมันถึงมีความแข็งแกร่งระดับนั้นขึ้นมาได้นะครับตรงเนี้ยสำคัญนะเพราะว่ามันมีความสิ่งหนึ่งซึ่งเราต้องรู้ก็คือเพศชายกับเพศหญิงมันสู้กันไม่ได้เพราะว่าเพศชายฮอร์โมนเพศชายเยอะมีการตอบสนองของกล้ามเนื้อที่มันมากกว่าของเพศหญิงนะครับดังนั้นจึงแข็งแรงกว่านะครับแต่ถ้าเกิดคุณเป็นเพศชายแต่คุณไม่ตอบสนองต่อฮอร์โมนเพศชายอย่างนั้นก็แปลว่าความแข็งแรงของคุณมันก็เหมือนเพศหญิงนี่แหละนะครับอย่างไรก็ตามโลกทางการแพทย์ของเราเนี่ยมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับเพราะว่าอะไรรู้ไหม androgen insensitivity syndrome มันมีคำว่า complete มันก็มี incomplete ครับแปลว่าเฮ้ยอวัยวะบางอย่างมันอาจจะตอบสนองต่อฮอร์โมนเพศชายส่วนอวัยวะบางอย่างมันไม่ตอบสนองว่ะเฮ้ยงงแล้วคราวนี้แล้วถ้าเกิดสมมติไอ้ที่ตอบสนองมันกลายเป็นกล้ามเนื้อแล้วกล้ามเนื้อพัฒนาอย่างเดียวแล้วไอ้ส่วนที่เหลือไม่พัฒนาทำไงก็แปลว่ากรณีแบบนี้จะมีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อมากกว่าผู้หญิงทั่วไปแต่อย่างอื่นเนี่ยเหมือนเพศหญิงหมดเลยนะครับอย่างนี้มันก็เลยทำให้ยิ่งแบบสับสนกันไปใหญ่ส่วนของกิมาเน่คาลิฟที่จริงๆแล้วข้างในจะเป็นแบบไหนการตอบสนองเนื้อเยื่อแบบไหนเนี่ยอันเนี้ยคงจะต้องแบบรู้ข้อมูลการวิเคราะห์โดยผู้เชี่ยวชาญทางด้านเพศแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญทางด้านต่อมไร้ท่อที่เชี่ยวชาญด้านนี้โดยเฉพาะเลยนะครับถึงจะบอกได้ว่าเป็นอะไรนะครับแต่ในกรณีของคุณเอมิเน่คาลิฟเนี่ยทางพาสปอร์ตเขาเนี่ยก็ระบุว่าเป็นเพศหญิงนะครับซึ่งถ้าคุณเกิดมาตั้งแต่เกิดเลยข้างนอกมันเหมือนผู้หญิงคือมีอวัยวะเพศหญิงชัดเจนแน่นอนทุกคนเกิดมาก็ต้องตั้งว่าลูกตัวเองออกมาเฮ้ยมีอวัยวะเพศหญิงจะให้เป็นผู้ชายมันไม่ได้แล้วที่สำคัญคือไม่มีใครไปตรวจโครโมโซมตั้งแต่เกิดหรอกครับว่าคนนี้มันเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงกันแน่ทั้งนั้นที่ข้างนอกเป็นผู้หญิงเราเห็นข้างนอกผู้หญิงเราก็ต้องบอกว่าเขาเป็นผู้หญิงถูกครับแต่มันจะเจอเอาตอนที่เป็นสาวแล้วเฮ้ยทำไมไม่มีประจำเดือนมาเลยนะครับไม่มีประจำเดือนเพราะว่าถ้าคุณไม่ตอบสนองต่อฮอร์โมนเพศชายคุณไม่มีมดลูกมันก็ไม่มีประจำเดือนหรือภาวะสวายเออร์ซึ่งคุณไม่มีรังไข่ปุ๊บคุณไม่มีฮอร์โมนเพศหญิงที่มันมีขึ้นลงตามรอบเดือนคุณก็ไม่มีประจำเดือนหน้าอกคุณก็ไม่เจริญเติบโตมากเท่าไหร่นั่นแหละครับเขาถึงจะไปหาหมอกัน
หาหมอเสร็จปุ๊บเขาต้องตรวจตอนนั้นแหละว่าอ๋อบังเอิญคุณนะมีโครโมโซมเหมือนเพศชายนะครับแต่ในกรณีแบบนั้นส่วนมากแล้วเนี่ยเราจะตั้งเขาว่าเราจะเรียกเขาเป็นเพศหญิงเพราะเขาโตมาแบบเพศหญิงทั้งชีวิตเลยคุณคิดดูโตมา15 ปีอย่างเงี้ยโดนเรียกเป็นเด็กหญิงมาตลอดแล้วอยู่ๆคุณจะมาเปลี่ยนเป็นนายเหรอหรือเปลี่ยนเป็นเด็กชายเหรอช็อกพอดีมันไม่ได้นะครับแต่พอมันเป็นแบบนี้เนี่ยใน LGBTQA หรือ IA+ เนี่ยเขาถึงมีตัว I เข้ามาเพิ่มนี่นะครับว่าคนเหล่านี้เนี่ยจะถือว่าเป็น intersex นะครับคือข้างในตรงโครโมโซมโดยกำเนิดมันเป็นเพศชายแหละแต่มันออกมาแล้วมันเนื่องจากร่างกายไม่ตอบสนองหรือด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ที่ฮอร์โมนของเพศชายมันไม่สามารถสร้างขึ้นมาได้เนี่ยมันก็เลยทำให้การเจริญเติบโตของเขาออกมาเป็นเพศหญิงครับนะฮะงั้นถ้าเกิดสมมติผมวิเคราะห์ตามแบบที่มันเจอเยอะที่สุดเลยนะในภาวะนี้ทั้งหมดนะตามข่าวคือคุณอิเมเน่คาลิฟเนี่ยน่าจะมีโครโมโซมเพศชายฮอร์โมนเพศชายสูงแต่ไม่ตอบสนองต่อฮอร์โมนเพศชายแล้วก็เลยทำให้เขาเนี่ยมีลักษณะภายนอกคล้ายผู้หญิงเขาน่าจะมีหน้าอกเขาน่าจะมีอวัยวะเพศเหมือนเพศหญิงแต่เขาไม่น่าจะมีมดลูกนะครับเขาอาจจะมีอัณฑะอยู่ก็ได้แต่ว่าไม่ตอบสนองซึ่งและอีกอย่างหนึ่งภาวะเนี่ยต่อให้คุณมีอัณฑะนะร่างกายคุณไม่ตอบสนองต่อฮอร์โมนที่มันผลิตจากอัณฑะดังนั้นก็จะออกมาเหมือนเพศหญิงทุกอย่างแล้วคนพวกเนี้ยถ้าคุณทิ้งอัณฑะไว้นะบางทีมันกลายเป็นมะเร็งได้อัณฑะในคนพวกนี้เนี่ยนะครับมันไม่ได้ห้อยลงมาเหมือนเพศชายทั่วไปแต่มันอยู่ในช่องท้องครับแล้วบางทีมันอยู่ในตรงบริเวณขาหนีบนะครับหรือถ้าเป็นของผู้หญิงเนี่ยเขาจะมีแคมใหญ่อยู่ข้างนอกใช่ไหมเรียกว่าเลเบียมาจอราตรงนี้มันอาจจะมีอัณฑะอยู่ตรงนั้นได้มันไม่ได้ห้อยลงมามันอยู่ในนั้นแล้วบางทีเราต้องไปตัดมันออกเพราะว่าบางทีมันปล่อยไว้ข้างในมันกลายเป็นมะเร็งได้เหมือนกันนะในคนพวกนี้ก็น่าสงสารนะเพราะว่ามันนอกเหนือจะเกิดมาแล้วตอนแรกคลอดออกมาเป็นเพศหญิงโตมาคิดว่าตัวเองเป็นเพศหญิงแล้วต่อมาไม่มีประจำเดือนไปตรวจเจอว่าตัวเองเป็นนี้อีกหรือบางคนไปตรวจเจอว่าเฮ้ยทำไมมีไส้เลือดมันมีก้อนอะไรลงมาตรงนั้นก้อนแต่เป็นอัณฑะซะอีกเขานี่งงไปไม่รู้ตัวเองเป็นเพศอะไรนะครับอันนี้พวกนี้น่าสงสารมากนะแล้วผมก็นับถือน้ำใจเขานะที่เขาโตมาได้ขนาดนี้แล้วก็ยังมุ่งมั่นนะครับส่วนว่าจะเหมาะสมไม่เหมาะสมในการแข่งขันโอลิมปิกนั้นอย่างที่ผมบอกครับว่าผมให้เป็นที่ตัดสินของทุกคนเองหลังจากฟังคลิปนี้นะครับเพราะว่าอย่างที่ทราบถ้าคุณไม่ตอบสนองต่อฮอร์โมนเพศชายความแข็งแรงของคุณมันเหมือนเพศหญิงครับถ้าคุณแข็งแรงขึ้นมาได้ก็เพราะว่าคุณสร้างความแข็งแรงขึ้นมาได้ด้วยตัวเองส่วนถ้าเกิดบังเอิญคุณเป็นคนที่เป็นสไวเออร์ซินโดรมแล้วดันไปใช้ฮอร์โมนเพศชายอย่างที่ผมบอกนะอันเนี้ยน่าจะขี้โกงหน่อยๆละน่าจะขี้โกงเพราะว่าถ้าคุณเป็นสไวเออร์ทุกอย่างเหมือนเพศหญิงฮอร์โมนทุกอย่างระดับเหมือนเพศหญิงหมดเลยนะครับยกเว้นว่าฮอร์โมนเพศหญิงคุณก็ต่ำด้วยฮอร์โมนเพศชายคุณก็ต่ำคุณไม่เป็นไตรสักเพศแล้วคุณก็อยากเลือกว่าอยากจะให้มันออกมาเหมือนเพศชายนิดนึงคุณไปฉีดฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนอันนี้ผมถือว่าแบบนี้ขี้โกงนะครับเพราะว่าในวงการการกีฬาการใช้ฮอร์โมนเพศชายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงถือว่ามันผิดกฎนะครับผิดกฎนะผมทิ้งไว้เท่านี้แล้วกันนะครับแล้วยังไงก็เราลองไปคิดกันต่อแล้วกันนะครับว่าจะไปแนวไหนนะครับสำหรับผมก็ไม่ค่อยได้สนใจเรื่องของดราม่าพวกนี้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าจะให้เป็นที่ตัดสินของทุกคนเองแล้ววันนี้ผมอยากให้ทุกคนมีความรู้เรื่องนี้เพิ่มขึ้นนะครับเพื่อในอนาคตนะครับเราจะได้เข้าใจคนที่เป็นเพศหลากหลายเพิ่มขึ้นนะครับวันนี้เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ